สำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านางช่างสุขจังรู้จ้างคนทั้งใดแอบเป้านักน้องสาวบนเขาใหญ่พี่สุขใจเมื่อได้ยินเสียงนางเจ้าคนดีรอพี่ดังผีอำอย่าใจดำมัวทำเป็นล้อเล่นเสียงสะท้อนเหลือเกินจากเขาเด่นพี่อยากเห็นหรือเป็นนางไม้ป่าโชมยงที่หลงแค่เสียงเธอ